เพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะฮะมาร้านนะครับปิ้งย่างนะฮะที่เป็นบุฟเฟ่ทะเลเผานะฮะที่ไม่ต้องไปไกลถึงบางแสนนะฮะพานทองนี่ก็มีฮะร้านเจนหมูกระทะนะฮะกุ้งหอยทะเลปูทะเลตัวใหญ่ๆเป็นๆเลยฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่าจะใหญ่ขนาดไหนอร่อยขนาดไหนฮะนะเพื่อนๆมาได้ครับเจนหมูกระทะนะอยู่พันทองครับตรงเส้นบ้านเก่านะฮะไปดูครับเพื่อนๆเยอะเลยมันเก็บขึ้นมาทีหนึ่งแล้วมันได้พวกนี้เป็นพวกกุ้งย่ำๆเรื่องเนื้อวัวก็ได้ขอบันคิดค่าเดินผ่านแล้วเนี่ยไม่น่านะ